การณ์กันว่าวันนี้จะเป็นวันที่ฝนตกหนักที่สุดจากอิทธิพลของพายุโนรูนะคะภาคอีสานบางส่วนที่รับฝนไปตั้งแต่เมื่อวานนี้วันนี้ก็ยังมีฝนตกหนักอยู่นะคะเราตรวจสอบกันหลายๆจุดด้วยกันที่ผู้สื่อข่าวของเราลงไปสังเกตการณ์ในพื้นที่นะคะคุณผู้ชม2 จอด้านบนคืออำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีทั้ง2 จุดเลยนะคะเป็นจุดที่บอบช้ำมากที่สุดสำหรับอุบลราชธานีทีมข่าวของเราอยู่ทั้ง2 จุดในเทศบาลเมืองวารินชำราบเนี่ยนะคะคุณธีรเดชคุณธิดารัตน์ไปอยู่หน้าชุมชนคือชุมชนนี้มีความหมายนะคะเพราะว่าเขาทำเป็นคล้ายๆกับศูนย์บัญชาการย่อมๆมาค่ะหน่วยงานต่างๆก็จะเอาความช่วยเหลือมาลงเอาไว้จุดนี้แต่ว่าลึกลงไปข้างในลึกเข้าไปเนี่ยค่ะเป็นชุมชนที่ผู้ประสบภัยยังติดค้างอยู่ในน้ำท่วมและความช่วยเหลือก็เข้าไม่ถึงด้วยอีกสักครู่หนึ่งจะได้ติดตามสถานการณ์กันค่ะวารินชำราบเหมือนกันแต่สถานการณ์ไม่เหมือนกันนะครับอย่างจุดที่คุณจิราพรคำพาพันธ์ยืนอยู่ลึกเข้าไปครับจุดนี้เนี่ยน้ำท่วมสูงนะครับจากรายงานบ้านบางหลังเนี่ยท่วมถึงชั้นที่2แล้วเดี๋ยวคุณจิราพรคำพาพันธ์จะมีรายงานเข้ามาครับวันนี้ฝนตกหนักที่ภาคกลางนะคะและเขื่อนเจ้าพระยาก็เพิ่มการระบายน้ำแล้วก็รับน้ำมาจากภาคเหนือตอนล่างด้วยทำให้ทีมข่าวของเราต้องลงพื้นที่ไปดูที่ภาคกลางด้วยนะคะที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเป็นเหตุผลทำให้คุณสุพัชชาอินทราฤทธิ์ไปที่นั่นนะคะเพื่อดูการรับมือของชาวบ้านที่เป็นจุดรับน้ำจากการระบายน้ำเพิ่มของเขื่อนเจ้าพระยาค่ะขยับลงมาครับที่ปทุมธานีตอนนี้มีการเพิ่มการระบายน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาแน่นอนว่าปทุมธานีจะเป็นด่านแรกก่อนถึงกรุงเทพน้ำเริ่มเข้ามาแล้วครับปทุมธานีที่รังสิตเขาขึ้นธงส้มแล้วไม่รู้ว่าอีกกี่นาทีอีกกี่ชั่วโมงจะกลายเป็นธงแดงเดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์ในแต่ละจุดนะครับค่ะจุดแรกที่จะพาคุณผู้ชมไปดูก็คือที่อำเภอวารินชำราบนะคะที่ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านบางส่วนถูกน้ำท่วมถึงชั้น2ของตัวบ้านทำให้พวกเขาอยู่ไม่ได้เรือก็มีไม่พอค่ะบางส่วนตัดสินใจอพยพย้ายเข้าของมาอยู่ในจุดที่สูงกว่าก็คือบนถนนแต่ว่าก็มาเจออุปสรรคอีกนะคะเพราะว่าจุดนั้นอาจจะไม่พร้อมสำหรับการทำเพิงพักชั่วคราวตรวจสอบความเป็นอยู่ของชาวบ้านในค่ำคืนนี้กับคุณจิราพรคำพาพันธ์อยู่ที่วารินชำราบนะคะคุณจิราพรคืนนี้ยังเป็นอีกคืนหนึ่งที่ชาวบ้านอาศัยอยู่อย่างยากลำบากนะคะคุณวรรณวิสาคุณเจษดาคะพายุโนรูพัดผ่านของจังหวัดอุบลราชธานีไปแล้วใช่ไหมคะหากจะถามว่าชาวบ้านในค่ำคืนนี้จะสามารถนอนหลับเต็มอิ่มอีกคืนได้หรือไม่ดิฉันสายหน้าเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่พายุเจ้าโนรูนี่ทิ้งไว้ก็คือปริมาณน้ำฝนที่ทิ้งไว้อย่างมากมายมหาศาลในพื้นที่ของเทศบาลเมืองวารินชำราบและก็เทศบาลนครอุบลราชธานีในเวลานี้แน่นอนค่ะว่าภาพบรรยากาศที่ฉันได้เจอในวันนี้ยิ่งเข้าไปในชุมชนที่อยู่ลึกมากๆติดชิดริมแม่น้ำมูลชาวบ้านค่ะร้องขอในการอพยพมากขึ้นอย่างครอบครัวนี่ค่ะคุณผู้ชมคะชวนไปชมกันเลยชาวบ้านคนนี้อาศัยอยู่ที่บ้านท่ากอไผ่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะคุณผู้ชมคะชาวบ้านบอกว่าไม่มีเงินแล้วที่จะซื้อทั้งไม้แล้วก็สังกะสีใหม่ต้องเข้ามารื้อสังกะสีแล้วก็ไม้เพื่อไปสร้างเพิงพักบริเวณถนนนะคะเพื่อสร้างเพิงพักค่ะหลังจากประเมินสถานการณ์ว่าในค่ำคืนนี้น้ำจะมาเพิ่มอีกอย่างน้อย30 เซนติเมตรชาวบ้านบอกว่านอนไม่ได้แล้วค่ะนั่นเท่ากับว่าระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นเสมอชั้น2ของบ้านไม่สามารถอาศัยอยู่ได้แล้วหลังจากตอนแรกเนี่ยยังไม่ยอมอพยพย้ายออกมาดิฉันได้เข้าไปพูดคุยกับชาวบ้านที่ยังคงอาศัยอยู่บนชั้น2ของบ้านหลายคนเลยค่ะคุณผู้ชมถามว่าจะอพยพออกไปไหมเพราะว่าน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆลองไปฟังคำตอบของชาวบ้านกันค่ะตอนนี้คือขนของเตรียมของอยู่ขนของเตรียมของอยู่เพราะว่ามี2 สเต็ปบ้านคือค่ะวันที่1เราก็ยังโอเคค่ะพร้อมโอเคเดี๋ยวพี่หลานมาช่วยค่ะได้ค่ะโชคดีนะคะบ้านหลังนี้ก็ค่ะวันที่1ก็จะมีการขนย้ายข้าวของออกมานะคะคือก็จะออกอะค่ะแม้ว่าตรงพื้นชั้น2ของบ้านจะยังเหลือพื้นที่อยู่แต่ว่าเนื่องจากแม่น้ำมูลมันสูงขึ้นแล้วนะคะก็จะเตรียมย้ายออกมาจ้าบ้านหลังพุนออกบ่
คำตอบที่ได้ตอนนี้ใจอ่อนยอมย้ายกันออกมาหลายครอบครัวเลยค่ะ เรามาเจอกับอีกครอบครัวหนึ่งค่ะ คือครอบครัวยายหนูแดงค่ะคุณผู้ชมดิฉันถามไปว่าจะย้ายไปไหมเพราะว่าเราสังเกตเห็นว่ามีเด็กเล็กอยู่ด้วยยายหนูแดงบอกกับเราว่ายังไงรู้ไหมคะอยากจะย้ายออกจากบ้านเหลือเกินรอตั้งแต่เช้าแล้วนักข่าวแต่ยังไม่มีเรือเข้ามาเลยค่ะ ไม่ขอเรือ8 โมงเรือไม่มา ดูสภาพสิคะทีนี้ ขอเรือ8 โมงไม่มา ค่ะ ค่ะ น้ำถึงแล้ว ก็แช่น้ำหมดแล้วค่ะก็ขนได้ก็ขนไปแค่นี้แหละคือไม่มีเรือเลยเราก็เข็นเรือแค่ลำเดียวก็พอแล้ว ค่ะ แต่มันไม่มีเลยค่ะ ค่ะ เอาเดี๋ยวนี้แหละค่ะ ไปของแตก6 โมงเช้าวันนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่มีเรือมาเลยค่ะ ก็ใช้เรือตัวเองที่มันรั่วนี่แหละ โอ้เรือรั่วด้วย ไปด้วยพายไปด้วย น้ำก็มาจ่อแล้วยายหนูแดงแสดงความกังวลใจอย่างมากนะคะ เพราะหากช้าไป1 วันน้ำจะท่วมมิเตอร์ไฟฟ้าแล้วค่ะ หลังจากที่นั่งรอหลายชั่วโมงคุณผู้ชมคะมีข่าวดีค่ะช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยพัทยาผ่านมาพอดีค่ะ แล้วก็ทำให้แม่แล้วก็เด็กนั้นสามารถที่จะออกไปอยู่บนพื้นที่สูงได้ ส่วนทรัพย์สินขนาดใหญ่ก็คงต้องรอเรือทหารมารับอีกครั้งหนึ่งค่ะป้าคะเป็นยังไงบ้างหลานกับออกไปแล้วตัวเล็กออกไปแล้ว ค่ะเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ในห้อง แต่ตัวนี้ตัวที่อยู่ในห้องพรุ่งนี้เอาไปค่ะตอนเช้า8 โมงค่ะ เพราะว่าคืนนี้นอนก่อนวันหนึ่ง แล้วเป็น ค่ะ ยังไงบ้างคะได้ออกไปก่อน ได้ออกไปแล้วก็สบายใจไปอีกขั้นหนึ่งค่ะค่ะค่ะ ค่ะสบายใจเขาเพราะมันมีตัวเลข2ออกไปแล้วตัวหนึ่งก็เหลืออีกคนนึงเราก็ดูแลไปก่อนคนนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะพอหลานออกไปได้แล้วยายหนูแดงก็แสดงความดีใจนะคะเพราะหากต้องจ้างเรือเข้ามาก็ต้องมีราคาค่าใช้จ่าย แล้วก็ตอนนี้การรอคิวเรือมารับค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ เนื่องจากว่าผู้ประสบภัยหลายคนร้องขออพยพมากขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะแม้ว่าฝนจะหยุดตกไม่หนักเหมือนกับเมื่อวานแล้ว แต่ว่าแม่น้ำมูลตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ายังไหลเชี่ยวแรงเลยค่ะ ส่วนงานราชการตอนนี้ก็มีการแจ้งเตือนให้ชาวบ้านในค่ำคืนนี้อย่าประมาทนะคะเพราะว่าตอนนี้ลำน้ำชีจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดสุรินทร์ล้นตลิ่งแล้วก็จะไหลมาเติมกับแม่น้ำมูลในจังหวัดอุบลราชธานีนั่นแหละค่ะจึงเป็นสิ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้ชาวบ้านเรียกร้องในการอพยพมากในค่ำคืนนี้คุณวิสาคุณเจษดาค่ะดิฉันข้ามฝั่งมาจากเทศบาลเมืองวารินชำราบมีเพียงสะพานกั้นเท่านั้นนะคะข้ามฝั่งมายังเทศบาลเมืองของนครอุบลราชธานีค่ะฝั่งเขตเมืองนะคะตอนนี้ค่ะแม่น้ำมูลฝั่งเมืองได้เสมอขอบตลิ่งแล้วนะคะเสมอขอบพื้นที่ถนนจุดที่ฉันอยู่ตรงนี้ตรงวัดหลวงค่ะน้ำไหลข้ามมาแล้วนั่นแสดงให้เห็นนะคะว่าตอนนี้แม่น้ำมูลเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องถ้าไม่สูงจริงๆน้ำจะไม่ไหลข้ามมาฝั่งเมืองได้แต่ขณะเดียวกันฝั่งเมืองจุดนี้ถือว่าเป็นจุดลุ่มต่ำค่ะน้ำจึงไหลข้ามมาได้ซึ่งขณะนี้แม้ว่าฝั่งเมืองจะบอกว่าเอาอยู่พื้นที่ไข่แดงน้ำไม่น่าจะเข้าไปได้เพราะว่าคันกั้นน้ำสูงแล้วก็พื้นที่ของเมืองบนราชธานีค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าตอนนี้ระดับน้ำในจุดลุ่มต่ำประมาณอยู่ที่เกือบเสมอเข่าของดิฉันแล้วหากเดินไปจุดลึกๆนะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่จังหวัดอุบลราชธานียังคงต้องระวังเพราะว่ามวลน้ำยังค้างอยู่ในตัวเมืองอุบลราชธานีจำนวนมากค่ะคุณวันวิสาคุณเจษดาค่ะขอบคุณครับคุณจิราพรคำผาพันธ์นะครับท่านผู้ชมสังเกตนี่เป็นร่องรอยของความเสียหายที่พายุโนรูเคลื่อนผ่านปลายทางของโนรูอยู่ที่ภาคเหนือตอนล่างอาจจะไปจบที่เพชรบูรณ์แล้วก็กลายเป็นร่องความกดอากาศไปถึงพิษณุโลกสุโขทัยไม่ง่ายเลยนะครับที่จะรับมือกับฝนที่นั่น